หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับคลื่นระนาบเมื่อมีการตกกระทบแบบตั้งฉากกันไปแล้วนะครับต่อไปเราลองไปดูตัวอย่างการคำนวณว่าเราสามารถคำนวณหาสมการของคลื่นตกกระทบคลื่นสะท้อนและคลื่นส่งผ่านกันได้อย่างไรไปดูกันครับครับต่อไปเราลองมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับโดยโจทย์ข้อนี้เขากำหนดให้คลื่นระนาบนะครับที่มีสนามไฟฟ้าที่ตกกระทบหรือเราจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ตัว e ห้อย i ตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับ 3.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 e ยกกำลังลบ j เบต้า 1x นะครับในทิศทางแกน z นะครับเคลื่อนที่จากอากาศไปตกกระทบแบบตั้งฉากกับตัวกลางที่ 2 ดังรูปนะครับจงหาข้อ 1 สนามแม่เหล็กที่ตกกระทบ 2. สนามไฟฟ้าที่สะท้อนกลับและส่งผ่านและข้อ 3 สนามแม่เหล็กที่สะท้อนกลับและส่งผ่านเมื่อเราลองมาวิเคราะห์รูปจากที่โจทย์กำหนดให้มานะครับเราจะเห็นว่าตัวกลางที่ 1 เป็นอากาศนะครับมีค่า epsilon r กับ mu r เป็น 1 ทั้งคู่ถูกไหมครับส่วนตัวกลางที่ 2 นะครับโจทย์กำหนดให้ epsilon r 2 นะครับมีค่าเป็น 100 ส่วน mu r 2 ยังมีค่าเท่าเดิมอยู่นะครับเนื่องจากว่าสนามไฟฟ้าที่โจทย์กำหนดให้มานะครับตัว e ห้อย i ตัวนี้นะครับมีทิศพุ่งไปตามแนวแกนอะไรนะครับแกน z นั่นเองเราก็จะเห็นโจทย์วาดสนาม EI นะครับพุ่งไปที่ทางแกน Z ส่วนทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับถ้าเป็นเครื่องหมายลบแปลว่าเคลื่อนที่ไปในทางแกนบวกถ้าเป็นเครื่องหมายบวกเคลื่อนที่ไปที่ทางแกนลบนะครับดังนั้นข้อนี้ก็จะกลายเป็นเคลื่อนที่ไปในทางแกน x แล้วสนามแม่เหล็กตัวเนี้ยที่โจทย์กำหนดให้มานะครับที่พุ่งเข้าไปหรือพุ่งออกมาตรงเนี้ยจะเป็นตัวไหนกันแน่แล้วเราจะสามารถหามันได้ยังไงเราลองไปดูกันครับก่อนที่เราจะไปหาสนามแม่เหล็กนะครับเราจะต้องมาวิเคราะห์ตัวนี้ก่อนครับ impedance ของคลื่นนะครับซึ่ง impedance ของคลื่นนะครับณตัวกลางใดๆก็จะมีค่าเท่ากับ square root mu ส่วน epsilon แล้วตัว mu เนี่ยในตัวกลางใดๆก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูป mu 0คูณ mu r ถูกไหมครับเช่นเดียวกันตัว epsilon ก็จะมีค่าเท่ากับ epsilon 0คูณ epsilon r ด้วยซึ่งตัวกลางที่1นั้นเป็นอากาศนะครับเราก็จะได้ว่าเอปซิลอนกับมิวเนี่ยที่ห้อยด้วยตัว r ตัวนี้มีค่าเท่ากับ1ทั้งคู่สมการก็จะเหลือสแควร์รูทมิว0ส่วนเอปซิลอน0เมื่อเราแทนค่ามิว0เป็น4พายคูณ10กำลังลบ7เอปซิลอน0เป็น10กำลังลบ9ส่วน36พายหรือ8.854คูณ10กำลังลบ12ก็ได้นะครับเราจะได้อิมพีแดนซ์ของอากาศออกมาเป็น120พายโอห์มนะครับเช่นเดียวกันตัวกลางที่2นะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อเราแยกส่วนตัวนี้ออกมานะครับตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ impedance ของอากาศนะครับก็จะเหลือให้เราแทนค่าเป็น square root 1ส่วน100คูณกับ impedance ของอากาศค่าก็จะออกมาเป็น12พายโอห์มนั่นเองครับเมื่อเราวิเคราะห์หา impedance ของคลื่นออกมาได้แล้วนะครับตัวต่อไปที่เราต้องทราบก็คือสัมประสิทธิ์การสะท้อนนะครับหรือตัวแกมมาตัวนี้นั่นเองนะครับโดยสูตรของการหาสัมประสิทธิ์การสะท้อนนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเอต้า2ลบเอต้า1หารด้วยเอต้า2บวกเอต้า1นั่นเองเมื่อเราแทนค่าลงไปก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ12พายลบ120พายหารด้วย12พายบวก120พายนั่นเองนะครับก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเป็นลบถูกไหม108พายหารด้วย132พายนั่นเองนะครับเมื่อตัดทอนไปเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับลบ9ส่วน11นั่นเองนะครับเมื่อทราบสัมประสิทธิ์การสะท้อนนะครับเราก็จะไปคำนวณหาสัมประสิทธิ์การส่งผ่านถูกไหมครับซึ่งสัมประสิทธิ์การส่งผ่านนะครับมีสูตรเป็น2อีต้า2นะครับหารด้วยเอต้า2บวกเอต้า1เมื่อเราแทนค่าลงไปนะครับ2คูณ12พายก็จะได้กับอะไรครับ24พายหารด้วย132พายนั่นเองนะครับเมื่อเราคำนวณออกมาก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเอา12หารเนาะก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ2ส่วน11นั่นสามารถหาได้จากนะครับสูตรนี้สัมประสิทธิ์การส่งผ่านจะมีค่าเท่ากับ1บวกสัมประสิทธิ์การสะท้อนนั่นเองนะครับเมื่อเราแทนค่าลงไปก็จะกลายเป็น1ลบด้วย9ส่วน11ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน11เช่นเดียวกันนะครับจากที่เราได้สัมประสิทธิ์การสะท้อนสัมประสิทธิ์การส่งผ่านรวมไปถึง impedance ของคลื่นกันแล้วนะครับต่อไปเราลองมาคำนวณหาสนามแม่เหล็กที่ตกกระทบกันบ้างนะครับโดยขนาดของสนามแม่เหล็กที่ตกกระทบนะครับจะสัมพันธ์กับขนาดของสนามไฟฟ้าดังนี้นะครับ
ให้เรานำเอาขนาดของสนามไฟฟ้านะครับมาหารด้วยอิมพีแดนซ์ของคลื่นในตัวกลางนั้นๆนะครับซึ่งกรณีที่มันตกกระทบยังอยู่ในตัวกลางไหนครับตัวกลางที่1ถูกไหมครับก็จะถูกหารด้วยเท่าไหร่120 พายนั่นเองนะครับส่วนการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับถึงแม้สนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าจะมีทิศตั้งฉากกันแต่คลื่นจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพจน์ของ e ยกกำลังลบ j เบต้า 1x ก็จะเป็นทิศเดิมถูกไหมครับแต่สนามแม่เหล็กจะชี้ไปในทิศทางไหนเรามาวิเคราะห์กันครับเนื่องจากเราทราบว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับจะมีค่าเท่ากับทิศทางของสนามไฟฟ้าคอสกับทิศทางของสนามแม่เหล็กโอเคไหมครับตอนนี้เราทราบแล้วว่าคลื่นเคลื่อนที่ไปในทางแกน x สนามไฟฟ้าเคลื่อนที่ไปในทางแกนอะไรครับแกน z เพราะฉะนั้นแล้วสนามแม่เหล็กจะมีทิศอะไรนึกไม่ออกวาดภาพนี้ครับ x y z นะครับการคอสกันถ้าเกิดทิศทวนเข็มนาฬิกาจะมีค่าเป็นบวกเนาะตามเข็มจะมีค่าเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นเราทราบแล้วว่าคลื่นเคลื่อนที่ไปในทางแกน x เราก็จะมาหาว่า z ไปคอสกับอะไรเราได้แกน x เราได้ทิศ x นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น z ไปคอสกับอะไรเราได้ x ครับนี่ทิศทางนี้ก็จะได้ลบอะไรครับลบ ay นั่นเองถูกไหมครับหลังจากที่เราได้สนามแม่เหล็กที่ตกกระทบกันไปแล้วนะครับเราไปดูกันว่าถ้ากรณีสะท้อนเราจะสามารถหาได้อย่างไรนะครับจากที่โจทย์กำหนดให้มาตัวเดิมนะครับสนามไฟฟ้าที่ตกกระทบนะครับสนามไฟฟ้าที่สะท้อนก็จะเท่ากับเอาสัมประสิทธิ์การสะท้อนมาคูณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราได้สัมประสิทธิ์การสะท้อนเป็นเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ลบ9 ส่วน 11ถูกไหมครับคูณด้วย 3.5 คูณ 10กำลังลบ2 e ยกกำลังลบ j เบต้า 1x นะครับเดิมเมื่อเคลื่อนที่สะท้อนกลับมาทิศทางการสะท้อนจากบวก x ก็จะกลายเป็นลบ x ถูกไหมครับตรงนี้สนามไฟฟ้ายังพุ่งไปตามแนวแกน z เหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวขอแทรก az นิดนึงลบใหญ่ไปสักครู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคำนวณออกมาก็จะได้สนามไฟฟ้าในกรณีสะท้อนออกมาเป็นลบ az ขนาดเป็น 2.86 คูณ 10กำลังลบ2 e ยกกำลังบวก j เบต้า 1x นะครับต่อไปเมื่อเราได้สัมประสิทธิ์การสะท้อนแล้วเอาสัมประสิทธิ์การส่งผ่านมาใช้ถูกไหมครับโดยสนามไฟฟ้าที่ส่งผ่านเข้าไปนะครับก็จะมีค่าเท่ากับสัมประสิทธิ์การส่งผ่านนะครับมาคูณกับสนามไฟฟ้าที่ตกกระทบนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ลืมเขียน az ขอเขียนนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ az คูณกับเศษ2ส่วน11คูณ 3.5 คูณ 10กำลังลบ2 e ยกกำลังจากคลื่นนะครับเคลื่อนที่ไปในทางแกน x ถูกไหมครับถ้าสะท้อนกลับจะสะท้อนกลับในทิศทางลบ x เพราะฉะนั้น er เราก็ได้ทิศออกมาเป็นบวก j เบต้า 1x แต่กรณีที่คลื่นมันส่งผ่านเข้าไปก็ยังไปในทิศทางเดิมถูกไหมครับแต่ตัวกลางเป็นตัวกลางที่2เพราะฉะนั้นจาก e ยกกำลังลบ j เบต้า 1ก็จะเปลี่ยนเป็นเบต้า 2แต่ทิศทางยังพุ่งไปตามแนวแกน x เหมือนเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคำนวณออกมาแล้วก็จะได้สนามไฟฟ้าในกรณีส่งผ่านออกมาเป็น az 0.64 คูณ 10กำลัง
ลบ2 e ยกกำลังลบ j เบต้า 2x นั่นเองครับเมื่อเราได้สนามไฟฟ้าที่สะท้อนกลับและส่งผ่านกันแล้วนะครับแล้วสนามแม่เหล็กที่สะท้อนกลับและส่งผ่านล่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แต่จะไม่คิดให้ดูนะครับให้เรากลับไปลองคิดเองแล้วไปเจอกันในข้อสอบครับ